ถือนำกันมาเดินสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ย่าอย่าให้อย่าด่าลิ้นทาลูกไผ่พอมีสุขใจตะวันเกิดนะอย่าหักลูกตัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอผ่อนคลายผ่อนคลายแค่นั้นหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนเซ็กจังไปออกอาการถึงหัวผิวนำกันมาเดินชมรมคนหัวถือนำกันมาเดินมวนสาวเลยยังรอจ้าช่วยวางหน่อยลมเจ้าก็ผู้สาวมึงเลยคิดถึงผู้บ่าวให้บอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่ตัวเห็นใจสาวหวังไว้ที่ใจผู้บ่าวจะมามันสาวเอาเมืองอย่าให้แพ้สลางเด้อช่วยบ้านให้ลมเจ้าของสาว